ไหนๆพ่อแม่ก็ได้เสียเงินให้เราเรียนแล้วเราก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่ก็ไม่สนใจแต่ก็ผมก็ได้ยินคำนี้มาผมก็ไม่ค่อยยอมจะมีคำว่าได้ยินคำนี้คือไอ้เป๋บ้างอะไรครับไปอยู่ศูนย์คนพิการมันทำให้ผมได้เรียนรู้ที่ผมว่าจะต้องอยู่ยังไงเพราะว่าผมเห็นคนอื่นพิการหนักกว่าผมเขายังอยู่ได้ซ้อมเสร็จบ่ายโมงถึง4 โมงก็ปั่นรถอีกผมคิดว่ายอมตายดีกว่าอยู่ไปวันๆถ้าเราไม่ทุ่มเทให้กับเขาอะความสำเร็จก็จะไม่มาหาเราถ้าเราอยากได้ความสำเร็จเราต้องทุ่มเทมากกว่านี้แค่นั้น